ทัศนศึกษาการขนส่งทางอากาศ by FedEx ครับผมและคนที่ให้ข้อมูลเราวันนี้คือสวัสดีครับผม ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ชื่อพี่อะไรครับ พี่จุ๊บครับพี่จุ๊บ ทำอะไรที่นี่ครับ ตอนนี้เป็น managing director ของ FedEx Express ประเทศไทย เป็น MD ใช่ไหม ใช่ เป็น MD ใช่ครับ โอเคเอาจุดนี้ก่อนตอนนี้เรายืนอยู่หน้าเครื่องบินของ FedEx ถูกไหมฮะ ใช่ครับ เรื่องที่หนึ่งที่ผมเพิ่งรู้คือรันเวย์ของเขาเรียกว่าอะไรพี่คาร์โก้ใช่ไหมครับเครื่องบินที่ขนส่งโดยเฉพาะจริงๆพื้นที่ตรงนี้ที่จอดเครื่องบินมากกว่า แต่ว่าที่รันเวย์ต่างๆก็คงใช้ร่วมกัน อ๋อแล้วเวลาจะบินขึ้นก็คือ ใช่ ค่อยแท็กซี่จากตรงนี้ ใช่ แล้วไปใช้รันเวย์เดียวกัน ใช่ ว้าว มีสองทาง เฮ้ยคุณผู้ดูอยากจะเล่าให้ฟังว่ากว่าจะขออนุญาตเข้ามาในส่วนนี้ที่เรายืนอยู่ได้เนี่ยวุ่นวายพอสมควรนะครับเราต้องทำการขออนุญาตเรามากันประมาณ 3-4 ชั่วโมงที่แล้ว เข้ามาแล้วก็มีการสแกนไม่ต่างจากการที่เราจะต้องเข้าไปในสนามบินเลย ใช่ ซึ่งอย่างเงี้ยพนักงานก็ต้องมาทำอย่างนี้ทุกวันไหมครับพี่ ใช่ถ้าเกิดว่าเป็นพนักงานที่ทำงานตรงนี้ประจำก็อาจจะมีบัตรผ่านพิเศษ เดินผ่านทางช่องทางทางที่สถานที่ของเราได้เลยนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นผู้มาติดต่อก็ต้องผ่านตรวจสอบความปลอดภัยหน่อย มีคนที่เข้ามาแล้วไม่ออกมั้างไหมฮะแบบนอนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับประหยั ถ้า ด โคช ยัง เชียร์ ไม่เคยเจอ ถ้าโคชเชียร์ถ้าโคชเชียร์ อันนั้นเทอร์มินอล เทอร์มินอล โอ้โหมาซะแทนที่จะมาแคสวงแคสเวย์ไม่เอาด้วยนะ แน่นอนเดี๋ยวมีคำถามพวกนี้แน่นอนเอางี้ก่อนของ FedEx ผมต้องแบ่งเป็นประเทศไทยเนี่ยผมเลือกประเทศไทยได้ไหม ได้ครับ เรามีเครื่องบินกี่ลำยังไงเราส่งที่ไหนอะไรยังไงบ้างครับ จริงๆก็จะมีถ้าเกิดว่าไฟลท์ตอนนี้ก็จะมีประมาณ 30 กว่าแล้ว34ไฟลท์ต่อสัปดาห์นี่เราเห็นเรายืนอยู่นี่2ลำจริงๆมีชื่อด้วยนะโจเซฟินกับคาร่า คันนี้น่าจะชื่อคาร่าเพราะผมเห็นอยู่อีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมพี่ เพราะว่าเป็นกิมมิคเหมือนกันเรามีเครื่องบินใหม่เขาจะให้พนักงานเนี่ยส่งชื่อลูกไปได้ ลูกของพนักงานFedExสามารถเอามาตั้งชื่อเครื่องบินได้นะครับอย่างเช่น2ลำนี้ก็คือโจเซฟินกับคาร่า สมมติคุณเป็นพนักงานของเฟเด็กคุณก็สามารถเสนอชื่อสบาย สบาย อลันเอมม่า มีอีกไหมครับมีอีกไหม ลูกหรือเมียครับพี่ ลูกเมีย ลูก มี สิ ครับเมียไม่มีเมียมีคนเดียวครับพี่ เขาเจอน่ารักมากพี่ ใช่แล้วก็2ลำนี้แล้วก็ลำหนึ่งนี่ก็จะบินไปฮับของเราที่กวางโจวนะครับก็จะเป็นศูนย์คัดแยกกระจายต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นของที่จะไปออกไปคืนนี้เนี่ยเมืองใหญ่ๆในเอเชียพรุ่งนี้ก็ถึงเลย แสดงว่าศูนย์คัดแยกที่ใหญ่ที่สุดของ FedEx อยู่ที่กวางโจว ถ้าเกิดว่าใน APEC ในเอเชียแปซิฟิกก็กวางโจวก็จะเป็นเมืองหลัก เปรียบเทียบคือถ้าเราเคยดูงานศูนย์กระจายสินค้าเนี่ยสมมติเขามีอยู่ที่เชียงใหม่กรุงเทพแล้วจังหวัดใกล้เคียงก็ต้องมา ของเราคือประเทศใกล้เคียง ใช่ ไป ก็ไปรวม ก กั วาน งโจว ใช่ก็ไปรวมกันใหม่แล้วก็กระจายออกมาใหม่คืนนี้งั้นทุกประเทศก็จะได้ของออกไปคืนนี้แล้วก็ของเข้ามาพรุ่งนี้เช้า ว้าว พรุ่งนี้ก็มีไปส่งเลย แล้วอีกลำวันนี้ไปไหนครับ อีกลำหนึ่งไปฮานอย โอ้เคยไปหามากไหมครับ ก็ตรงนี้แหละจะเริ่มฮามากตรงนี้เนี่ย ขอบคุณครับ ถามถึงเครื่องบินหน่อยดีกว่าที่ใช้ในการส่ง FedEx ใช้เครื่องบินรุ่นไหนอะไรยังไงครับ ถ้าเกิดเป็นในภูมิภาคแถวๆนี้นะครับก็จะเป็น Boeing 767 ก็จะบรรทุกได้ประมาณ 57 ตันแถวๆนี้ เครื่องบินที่ใช้ขนส่งสินค้ากับขนคนนะครับมันต่างกันไหมครับข้างใน ข้างในต่างพอจะนึกภาพออกนะครับเครื่องบินเราเหมือนมี2ชั้นเนาะปกติเรานั่งข้างบนกันข้างล่างก็ไว้เก็บของ แต่ว่าเราก็คือจะบรรจุทั้งบนทั้งล่างเลยก็คือทั้งลำเป็นพัสดุทั้งหมด โอ้แล้วบนเครื่องมีขายของที่ระลึกอะไรไหมฮะ Fish or Chicken อย่างนี้เหรอบ้า เดี๋ยวนะครับที่ผมเห็นจากตรงนี้มันจะมีเหมือนเป็นกล่องใส่ของอันใหญ่ๆ ที่ทรงมันจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ตามรู ว ป อ ร่าง เตอร์ของเซอร์เคิล ใช่มันให้ทายดูเลยมันโค้งๆอยู่ด้านบนมันจะไปด้านไหนของเครื่องมันก็เป็นเบสิกของ ข้างบนไหม มันก็อยู่ข้างบนงั้นจะเห็นบางอันจะตูดแหว่งๆด้านล่างก็อยู่ ใต้ท้อง ใช่ อุ้ยงั้นแสดงว่าข้างในก็บรรจุกันเต็มลำเนาะ ใช่ใช่ ผมเข้าใจถูกไหมว่าแสดงว่าเครื่องบินของ FedEx เวลามาจอดเนี่ยจากสมมติว่าถ้ามาจากกวางโจวเนี่ยก็จะเอาของจากกวางโจวที่จะมาเมืองไทยมาด้วย ของจากกวางโจวในที่นี้ก็จะมาจากทุกที่ ทุกที่ ที่มารวมกันเหมือนมาแลกกันที่กวางโจว ครับมาแลกกัน แล้วก็มาเข้ามาเมืองไทย พอเราบรรทุกมาเสร็จเนี่ยเครื่องบินจอดปุ๊บก็เอาของจากกวางโจวที่มาจากทุกที่ ใช่ มาส่งที่เมืองไทย ใช่ จากนั้นเราก็จะเอาของไทยโหลดเข้าไปละ ใช่ เพื่อกลับมาสู่เซ็นเตอร์ ใช่ เดิ ครับ ม ใช่ไอเดียก็คอนเซปต์ประมาณนั้น ความรู้รอบตัวสำหรับคุณผู้ดูนะครับตรงตัวเครื่องยนต์ทำไมต้องเขียนตัวดอเด็กเอาไว้ด้วยนะครับเพราะว่าเขาเคยเขียนคอควายแล้วมันไม่สุภาพนะครับแค่นั้นเลย เอานี่ผมเข้าใจผิดมาตลอดแล้วเนี่ยผมนึกว่านี่มาจากแคว้นโคโนฮะ คุณนี่เข้าใจผิดแล้วที่นี่คือประเทศไทย เหรอ เวลาเขาแบบได้เครื่องบินมาใหม่อ่ะเขาต้องให้พระมาเจิม เป็นนิ้วด้วย ขีมงคลเต้อะไรเงี้ย ที่โซละนี่เพื่อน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 เฮ้ยแต่พูดถึงถ้าเป็นคำว่า FedEx คนก็ถ้าคิดถึงหนังเรื่องหนึ่งแน่นอน อ่า ถูกไหม Castaway แคสเวย์ เป็นหนังที่ทำให้แบบแบรนด์ผูกกันเลยเนาะ บนโลโก้เราจริงๆมีลูกศรอยู่ นี่ ระหว่างตัว E กับตัว X EX อ๋อ ลูกศร ผมไม่เคยมองเห็นเลยนะฮะ แล้วเห็นยังครับ ตอนนี้เห็นแล้วพอเห็นแล้วก็เห็นเลย ใช่ มันคือบ่งบอกตั้งแต่แรกว่าเรา move forward ไปเรื่อยๆ ใช่ move forward ด้วยโปรเซสต่างๆ การขับเคลื่อนธุรกิจแล้วก็ขับเคลื่อนด้วยพนักงานของเราด้วย ก็เป็นการหนึ่งเกสเซ
of all time ของผมวงการเทนนิสก็มีฉายาว่าเฟเด็กโรเจอร์เฟเดอร์เขาเรียกว่าส่งถึงแน่นอนนี่เนี่ยลูกเสิร์ฟลูกตี แล้วให้คุณสังเกตลูกศรด้วย ผมว่าทางเฟเด็กน่าจะตั้งใจให้มันชี้ไปทางนี้ ใช่ เพราะตามเขาเรียกว่าอะไรนะครับ จิตวิทยาของมนุษย์คือการเคลื่อนจากซ้ายไปขวาเนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นการ move forward แต่เมื่อไหร่ที่ลูกศรชี้จากขวาไปซ้ายจะรู้สึกว่านั่นคือการถอยหลัง ไม่ใช่จริงๆไม่ใช่เลยเจ้าของเขาแค่เป็นคนงมงายเขาเชื่อเรื่องพวกฮวงจุ้ยการเสี่ยงโชคเขาก็เลยมองไปข้างหน้าคือได้ ให้คนในบริษัทเล่า มันไม่ต้อง ให้คนใน อยู่ บริษัท บอก เล่า ว่าตังค์ใกล้หมดแล้วไปเอาเงินก้อนสุด ใช่ ท้ายไป จริงไหมฮะ ก็มีส่วนอยู่ครับ ช่วงแรกๆที่ก่อตั้งครับมันก็มีความเรื่องสภาพคล่องต่างๆ ก็มีบางจังหวะที่เขาเอาไป double up ทำบางอย่าง เพื่อให้ได้มีค่าใช้จ่ายมาจ่ายในสำหรับองค์กรในช่วงแรกๆครับนานมากแล้ว แสดงว่าบริษัทนี้ดวงแข็งอยู่นะพี่ แข็งเลยไฮลิกไฮรีเทิร์นของจริงแต่หูสุดยอดเลยเนาะประวัติเยอะนะที่นี่ ผมอยากทราบอย่างหนึ่งมากเลยครับ เวลาที่ขึ้นไปครับในทีมอย่างเงี้ยครับจะมีกี่คนที่เขาบินไปด้วย ปกติก็จะมีกัปตันกับโคไพลอต2 คน 2 คนนะครับ ใช่เพราะว่าไฟล์ไม่ได้ไกล ไม่มีองค์ไม่มีแอร์ใช่ไหมครับ เปิดประตูออกไปข้างหลังไม่น่าได้ด้วยซ้ เพื่อให้ภรรยามาสมัคร ำโอ้ภรรยาผมสายบวกด้วย ตอนนี้เราอยู่ส่วนไหนของเฟเด็กแล้วครับ สับเฟเด็กเราจะเรียกว่าเกตเวย์สถานที่ที่สินค้าเข้าและออกจากประเทศใช่มันก็จะมีของทั้งขาเข้าเข้ามาแล้วก็ขาออกไป ซึ่งพวกนี้ก็คือของที่เมื่อกี้เพิ่งเข้ามา ใช่ครับ ก็มีตั้งแต่ที่เข้ามาวันนี้เมื่อวานอะไรก็มีครับ เพราะบางทีเราก็มีการเก็บไว้ที่ในคลังสินค้าของเราก่อน แล้วก็ตรวจปล่อยออกไป พอมันเป็นเครื่องบินใหม่างเงี้ยครับพี่เขาเรียกว่ามาตรการที่มาจากต่างประเทศมันต้องมีการสแกนหรือตรวจของมันมีอะไรที่มันมากกว่าในประเทศเยอะไหมค ก็ รับ มีด้าน security ก็ตรวจตั้งแต่ต้นทางมาตลอดทางครับเพราะเรื่องความปลอดภัยต่างๆ แล้วก็แน่นอนครับเข้าประเทศไหนๆก็จะมีพิธีการศุลกากรนะครับเราก็มีการส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบก่อน แล้วก็เดินพิธีการที่ถูกต้องครับจ่ายภาษีอะไรให้เรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยถึงจะปล่อยออกไปที่สถานี เพราะว่าพอขึ้นเครื่องบินมาอย่างเงี้ยเกิดมีวัตถุ Wi-Fi ใช่ หรืออะไรต่างๆเขาจะอันตรายมาก ใช่ ไหมครับ ใช่จริงๆแล้วเฟเด็กเราสามารถขนส่งสินค้าอันตรายได้ ที่เราเรียกว่า DG Dangerous Goods เพราะว่าเนื่องจากเป็นเครื่องบินของเราเองแล้วเรามีคอนโทรลได้สินค้าอันตรายเราก็อาจจะนึกถึงว่ามันต้องดูยิ่งใหญ่มากจริงๆแล้วแบตเตอรี่นึกถึงตอนที่เราไปขึ้นเครื่องบินครับแบตเตอรี่เราก็มีแบตเตอรี่ของแล็ปท็อปต่างๆปกติถ้าเกิดว่าไปขึ้นใต้ท้องผู้โดยสารก็ไม่ได้งั้นสินค้าอันตรายเราก็จะขนส่งให้มันก็จะมีรายละเอียดปลีกย่อยค่อนข้างเยอะในการจัดเรียงบนสนามบนเครื่องบินด้วยอะไรด้วย แล้วมันมีนโยบายอะไรพิเศษนะครับหมายว่าพอเอาขึ้นมาได้มันมีการควบคุมอุณหภูมิเหรอครับหรือว่ามันมีการจัดเก็บยังไง มีแล้วแต่ requirement ของแต่ละประเภทเลยงั้นบางที่ก็อาจจะห้ามวางใกล้กันนะแบบ1กับแบบ2แบบ3กับแบบ4ห้ามวางใกล้กันเพราะมันอาจจะอยู่ใกล้กันแล้วเกิดปฏิกิริยาได้มันก็จะมีเป็นตำราของด้าน DG โดยเฉพาะที่เราจะต้องจัดการบนเครื่องบินของเราให้ถูกต้อง แสดงว่านอกจากการจะต้องจัดให้น้ำหนักบน ใช่ เครื่องมันถูกต้องแล้ว ยังต้องจัดหมวดให้ถูกด้วย ใช่ถ้าเกิดมีสินค้าอันตรายก็ต้องระวังเพราะสำคัญมาก ไปจะหมดแล้วนะ ไปเร็วมาก ของที่กำลังจัดเนี่ยมันมาจากไฟล์ไหนครับ ก็มีตั้งแต่ตอนเช้าครับมีหลายไฟลท์มันก็มีหลายไฟลท์ที่ปนกันมา แล้วก็เดินพิธีการเสร็จแล้วก็ปล่อยรอบเย็นก็มีรอบเช้าก็มีรอบเที่ยงก็มีหลายรอบ ผมขอนึกก่อนนะ สมมุติผมเป็นคนไทย ผมอยากส่งของไปที่เมืองจีนใช้เวลาเท่าไหร่ครับ ถ้าเกิดว่าในเอเชียเมืองหลักๆก็วันเดียวก็ถึงอย่างเช่นผมอาจจะไปรับที่บ้านเลย5โมงครึ่งเพราะปกติเรารับให้ได้ที่บ้านเลย5โมงครึ่ง6โมงก็แล้วแต่ หมายถึงว่าเฟเด็กไป ผมไปรั รับบ ที่หน้าบ้านของคนจะส่ง ใช่ แล้วก็เอามาที่นี่ ใช่มาที่นี่แหละ ครับ แล้วก็ออกเครื่องบินคืนนี้เลย แล้วก็ไปที่กวางโจวที่เป็นศูนย์กลางกระจาย แล้วก็ส่งพรุ่งนี้เลยถ้าเกิดเป็นเมืองหลักๆในเอเชีย ถ้าไม่ใช่เมืองจีน สมมุติผมบอกว่าผมส่งไปญี่ปุ่น แสดงว่าจากบ้านผมมาที่นี่ จากที่นี่ไปลงกวางโจว ใช่ครับ จากกวางโจวค่อยต่อไปที่ญี่ปุ่นอีกที ใช่ครับ อย่างนี้กี่วัน เนาะ อย่างนี้กี่วันครับ ญี่ปุ่นเมืองหลักๆก็1วันเหมือนกันครับในเอเชียเราก็จะเรียกเอเชียวันง่ายๆวันภาษาอังกฤษนะวัน ONE วัน แสดงว่าตรงกวางโจวเนี่ยผมว่าไฟล์น่าจะ เยอะมากเยอะมากก็จะเป็น ลงไป facility พิเศษเลยแยกออกมาจากสนามบินเป็นของเราเองโดยเฉพาะ อย่างนี้เวลาเราไปส่งไปยุโรปแบบอังกฤษหรืออเมริกามันจะนานกว่าเยอะไหมฮ ก็จะนานกว่าก็แล้วแต่เมืองเหมือนกันนะครับก็จะเลนส์ประมาณ 2-3 วัน 3-4 วันแล้วแต่พื้นที่ประเทศใหญ่ๆ ถ้าเกิดมีความผิดพลาดที่เกิดขึ้นทางฝั่งเราเนี่ยเราก็จะมี MBG ด้วย MBG คือ Money Back Guarantee นะครับก็หมายถึงว่าเราคืนเงิน ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนผิดพลาดไม่ได้เป็นไปตามหมายกำหนดการที่เราให้ทำสัญญากับลูกค้าไว้ เราก็จะคืนค่าขนส่งคืนให้ อ๋อแสดงว่าถ้าสมมติว่าผมบอกว่าผมอยากส่งของ1ชิ้นกับ FedEx จะมีหมายมาบอกเลยว่าจากบ้านคุณ ใช่ ไปถึงปลายทางเนี่ยไม่เกิน4วันครับ ใช่ใช่ แต่ถ้าเกินนั้นมีมันนี่การันตี ใช่ ให้ ถ้าเกิดเป็นความผิดพลาดของทางเรานะครับ ครับ มันมีปัจจัยอื่นอีกเยอะเนาะหลายๆอย่าง สภาพอากาศ แต่ว่าโด ด้วย ทั่วไปก็คือถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นก็ใช่ครับก็คือเราก็จะสามารถคืนค่าเฟรทได้ก็ขนส่งฟรีไปเลย แต่ในที่นี้ไม่ใช่ว่าแบบมีพายุครับ เทคออฟไม่ได้ อันนั้นไม่เกี่ยว ใช่ เพราะว่ามันเป็นเรื่องลมฟ้าอากาศ ใช่ อย่างอาหารทะเลมาจากญี่ปุ่นแบบนี้รับไหมครับ อาหารทะเลก็มีรับได้ จริงๆเราส่งออกจากประเทศไทยเรามีปลาด้วย
แต่ไม่ใช่ปลาซูชินะปลาสวยงาม สวยงาม แต่เราอาจจะนึกภาพว่าเราใส่แพ็คแล้วแบบจตุจักรงั้นแต่ก็คล้ายๆแบบนั้นแต่แพ็คเกจจิ้งก็จะเฉพาะเจาะจงกว่า ที่เขาเรียกว่าปลาบินใช่นะ ก็จริง แสดงว่าคนที่ทำธุรกิจนำเข้าส่งออกหลาย ๆ เจ้าก็ดีลกับทาง FedEx อยู่ ใช่ก็หลากหลายมากครับคนเราอาจจะนึกภาพเพราะดูหนังด้วยอะไรด้วยเราจะเห็นกล่องเล็กๆแต่จริงๆก็เห็นอยู่ว่าจริงๆแล้วเราขนสินค้าหลากหลายมากตั้งแต่เล็กจนถึงใหญ่ๆ อยากรู้ว่ามีสินค้าอะไรบ้างที่เคยผ่านหูผ่านตาพี่ที่รู้สึกว่าแปลกหรือมันรู้สึก ว้าว โดดเด่น ว้าวที่ถ้าเกิดหลักๆเลยของโลกนี้ก็มีเรื่องของแพนด้าเราขนส่งแพนด้าจากจีนไปที่อเมริกาเป็นหลัก10ตัวแล้วก็คือแพนด้าเอ็กซ์เพรสไปเลยเหมาลำไปเลยว่าง่ายๆก็คือขนแพนด้าไปให้ คือเขานั่งเก้าอี้ผู้โดยสารเหรอครับ ไปกับกัปตัน โคไพลอตนั่งแค่กิ่งไผ่ เขาก็จะมีคนดูแลก็ตามขั้นตอนของเขา แล้วอะไรที่พี่รู้สึกว่าเป็นโปรเจกต์ที่พี่เคยทำผ่านมารู้สึกว่ายากมากแบบโอ้โหอันนี้ผ่านมาได้ สำหรับเมืองไทยนี่จริงๆแล้วไม่ใช่แค่การขนส่งผมว่ามันโปรเจกต์ในFedExมีเรื่อยๆครับย้ายสนามบินนี่ก็ไม่ง่ายเหมือนกันถ้ายังจำกันได้ทันไหมทันย้ายสนามบินไหม จากดอนเมืองมานี่ ใช่ย้ายดอนเมืองนี่อย่างเช่นอย่างเงี้ยก็คือไฟล์เราออกคืนนี้เลยไฟล์FedExออกจากที่ดอนเมืองณคืนนี้เวลาประมาณนี้พรุ่งนี้เช้าพวกผมขนทุกอย่างมาออเปเรตที่นี่เลย แล้วเริ่มรันเลย เริ่มรันเลยไม่มีหยุด เราก็เป็นหนึ่งในไม่กี่สายการบินที่ไม่หยุดเลยข้ามคืน มีคนสั่งรถตุ๊กๆจากเมืองไทยไปส่งอย่างนี้ไหมพี่ มีมอไซค์ไฟฟ้าเป็นคันผลิตในเมืองไทยส่งให้เป็นตัวอย่าง อ๋อ ให้ยุโรปดูก็เราก็แพ็คตีลังไม้ออกแบบดีไซน์อะไรให้ไปนั่งดูวัสดุด้วยกันว่าควรจะแพ็คยังไงดีแล้วก็ขนออกไป แล้วFedExนอกจากที่เราทำอย่างที่เราเห็นเครื่องบินเนี่ยมีเรื่องของรถไฟหรือทางเรือหรือทางรถปิกอัพ10 ล้ออะไรบ้างไหมครับ มีเราขนอย่างเช่นไปประเทศเพื่อนบ้านครับมาเลสิงคโปร์เราก็จะไปรถทรัคใหญ่ๆเลย ก็วิ่งไปตามเส้นทางถนนเลยลงด่านสะเดาเข้ามาเลปีนัง KL ครับผ่าน JB เข้าสิงคโปร์สายเรือก็มีเป็นบริษัทที่อยู่ในเครือเหมือนกันในประเทศไทยชื่อ FedEx Logistics ก็คือจะดูแลเรื่องของเรือด้วยเหมือนกันงั้นจริงๆค่อนข้างครบทุกรูปแบบ เรือเดินสมุทรลำใหญ่ๆ ใช่ นี่ย เราก็จะเป็นเหมือนชิปปิ้งอะครับไม่ได้เป็นเรือของตัวเองนะแต่ว่าก็คือขึ้นไปก็คือซื้อสเปซบนคอนเทนเนอร์ไปส่งไปให้ได้ หมดแล้วไม่เหลือแล้ว ไปเร็วมาก เดี๋ยวนะฮะที่นี่ทำงานกันแค่นี้เหรอฮะ อันนี้คือเลิกงานเหรอครับ ไม่ใช่อันนี้ขาเข้าเดี๋ยวขาออกกำลังจะมาเดี๋ยวเราจะได้เห็นขาออกกันเพราะว่าขาออกในที่นี่หมายถึงว่าของที่ออกจากประเทศไทยก็เดี๋ยวก็จะมีรถจากสเตชันที่เขาไปรับมาจากลูกค้าทั้งหมดรวบรวมมาแล้วเดี๋ยวก็จะทยอยมาขนขึ้นที่นี่เพื่อไปขึ้นเครื่อง คือทุกวันถ้าสินค้าที่มาจากต่างประเทศเข้ามาจะทำงานกันตอนกลางวัน ใช่ส่วนใหญ่ แต่ถ้าจากประเทศไทยออกไปข้างนอกจะทำงานกลางคืน ใช่ อ๋อ เวลามันฟิกแบบนี้ทุกวันใช่ไหมครับเป็นตาราง มันถูกผลักดันโดยเน็ตเวิร์กของการบินด้วยนะครับแล้วมันก็ต้องไปคอนเนคกันแต่แล้วส่วนใหญ่ก็ประมาณนี้ทุกวัน ผมอยากรู้ว่าสินค้าที่เข้ากับออกในประเทศไทยมันน่าจะไม่เท่ากัน เราออกเยอะกว่าหรือเราเอาเข้าเยอะกว่าครับพี่ จริงๆประเทศไทยเป็นประเทศที่ค่อนข้างสมดุลแล้วกัน ให้เข้าและออกพอๆ ใช่ กัน เพราะเราผลิตเพื่อการส่งออกก็เยอะ ครับ ด้วยโปรโมชั่นต่างๆ ที่รัฐบาลในยุคก่อนที่ผ่านๆมามีมาตลอดนะครับมันก็เป็นการส่วนหนึ่งของการลงทุนของประเทศ ตรงนี้เรียกว่าอะไรครับพี่ ตรงนี้ก็จะเป็นสินค้าขาออกและก็คือ ครับ ของที่กำลังจะออกจากนอกประเทศนะครับก็จะมีการลำเลียงมาจากสเตชันก็คือสถานีต่างๆ โอเค ที่เรารับมาจากลูกค้าทั้งหมดเลยแล้วก็มาผ่านโปรเซสตรงนี้ผ่านการตรวจสอบผ่านเอ็กซเรย์ ตอนมาพร้อมกันหมดเลยเหรอครับ ตอนนี้ มีจากในกรุงเทพก็จะมี 5-6 ที่หลักๆแล้วก็จะมีรถที่วิ่งมาคอยมาส่งจากสถานีหลักๆ เข้ามาที่กรุงเทพ แต่เหมือนเราเห็นว่าเริ่มงานกันตอนเวลาช่วงนี้ ใช่ แล้วทุกคนก็กะเพื่อให้มาพร้อมกันเหรอครับหรือว่าต้อง ใช่ ค่อยๆมาเรียงเวลากัน ใช่ ด้ว มั ย นก็จะเรียงมาตั้งแต่ตอนที่เรารับสินค้าจากลูกค้า5โมง ครับ 6โมงเย็นเรื่อยๆ เราหยุดจบงานรับสินค้าเสร็จทุกคนก็กลับไปที่สเตชันคัดแยกใหม่ให้เรียบร้อยแล้วก็จัดมาแล้วก็ส่งรถขึ้นมาแยกกันขึ้นมาเป็นรถชัตเทิลขึ้นมา ใน1 วันนะครับมันมีการทำแบบนี้กี่ครั้งครับพี่ ขาออกจริงๆ ถ้าเกิดตอนที่ออกมาที่สนามบินนะครับก็หลักๆก็ประมาณ2 รอบ 2 รอบ ใช่ก็คือเนี่ยแหละตอนหัวค่ำนี้กับมีอีกรอบหนึ่งรอบดึกเพราะบางทีเรามีไฟล์กลางคืนด้วย แต่ว่าของมันอาจจะไม่ได้ไปไฟล์เดียวกันทั้งหมดมันก็มีการกระจายไปตามไฟล์ต่างๆ ได้ด้วย แล้วขั้นตอนแรกนี่ทำอะไรครับพี่เข้า อัน มา นี้ก็คืออันโหลดออกมาจากรถนะครับก็ผ่านเอ็กซเรย์ ผ่านการเอ็กซเรย์ทุกชิ้นเลยใช่ไห ใช่ ม ค ค รั รั บบ ใช่ครับนี่เป็นเรื่องของ security ด้วย screening เพราะว่าในพื้นที่ที่เราเข้ามาตรงเนี้ยมันเข้มงวดมากดังนั้นของที่จะเข้ามานี่ก็ต้องเข้มงวดเหมือนกัน ใช่เพราะ facility มันมีรั้วตัดไปตัดมางั้นจริงๆข้ามระหว่างในนอกอ่ะเราถือว่าคนละพื้นที่กันแล้วงั้นเราอยู่ข้างในตรงเนี้ยเราพื้นที่ที่ control แต่หลังจากตรงเนี้ยพอเราผ่านเอ็กซเรย์มาแล้วแปลว่าถูกสกรีนเรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นเขตปลอดแล้วเรียบร้อยสะอาดผ่านการตรวจสอบแล้ว อะไรที่ไม่ผ่านตรงนี้บ้างครับพี่ที่เราเอาของออกคืนหรือว่าต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะมีทั้งเรื่องของ security เหมือนสายการบินเลยครับเวลาเราขึ้นเครื่องของสินค้าต่างๆ ที่ขึ้นเครื่องไม่ได้ครับแล้วก็มีการดูแลในเรื่องของศุลกากรด้วย แล้วถ้าเราเจอว่าของอันนี้
เอาขึ้นไม่ได้ครับ เราส่งคืนทางลูกค้าที่ส่งมาไงครับ แล้วแต่กรณีมันมีหลายอันบางอันก็ต้องยกให้เป็นหน่วยงานของราชการเข้ามาจัดการต่อไปถ้าเกิดมันไม่ถูกต้องจริง สินค้าที่มันโอเวอร์ไซส์มากๆครับมันผ่านทางนี้ด้วยไหมฮะ ๆใช่มีเอ็กซเรย์แต่จะเป็นเอ็กซเรย์เครื่องใหญ่เลยก็คือเข้าได้ทั้งพาเลตไม้ใหญ่ๆเลยก็จะอันนี้จะเป็นเอ็กซเรย์เครื่องเล็กแต่ถ้าเกิดว่ามันใหญ่กว่านั้นอีกมันก็จะมีวิธีขั้นตอนในการตรวจสอบ อาจจะต้องใช้สารเคมีต่างๆ มาทดสอบว่ามีอะไรอันตรายหรือเปล่า โอเค จากที่เมื่อกี้ดูมานะครับที่เรารับของเข้ามาเสร็จปุ๊บก็จะข้ามสายพานมาเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะถูกจัดแบ่งตามตู้ซึ่งตู้เนี่ยมันก็จะมีการกำหนดนะครับว่าตู้ไหนจะไปเมืองไหนไปที่ไหนบ้าง แล้วเขาก็จะดูบนลาเบลต่างๆ ซึ่งก็เป็นการดีไซน์มาตั้งแต่สมัยแรกเลยนะครับก็คือใช้เทคโนโลยีต่างๆ เข้ามาในการคัดแยกว่าเอ๊ะตรงนี้ต้องดูยังไง แล้วก็อันไหนไปที่ตู้ไหนบ้าง คนที่ผลักเนี่ยครับเขาก็จะอ่านลงมาแล้วก็คนข้างล่างนี้ก็คือจะมีหน้าที่ในการโหลดเข้าตู้เดี๋ยวนี้จริงๆมันก็ดูเป็นพื้นฐานแต่จริงๆมันมีขั้นตอนทั้งหมดนะครับวิธีการจัดเรียงทำยังไงไม่ให้มันอยู่ในตู้แล้วมันล้มเพราะไม่งั้นบางทีเราเรียงไว้ไม่เรียบร้อยมันขึ้นเครื่องครับมันก็ล้มมันก็เสียหายได้ก็ต้องระวังงั้นต้องถูกเทรนในการจัดเรียงมีวิธีการ อันนี้งานผู้ชำนาญการเลยนะเพราะผมเห็นเรียงกันเนี่ยคือเหมือนคนต่อเอางี้ตอนเนี้ย2คนนี้เหมือนเล่นเตอร์ติสอยู่ แน่นทุกพื้นที่ และเข้าล็อกทุกอย่างมันจะเข้าล็อกกัน ตั้งใจ นี่เล่นเตอร์ติสอยู่เลยอ่ะรู้เลยว่ากำลังแบบโอ้โห เขาก็จะเล็งเขาก็จะคุ้นว่าต้องเรียงยังไงดีกล่องไหนควรจะอยู่แบบไหนอะไรยังไงบ้าง แล้วก็เดี๋ยวนี้อนาคตก็เจนต่อไปมันก็จะเริ่มมี AI เข้ามาช่วยด้วยครับกล่องนี้ควรจะอยู่ตรงตู้ไหนอะไรยังไง เพื่อให้มันบาลานซ์ให้ดีที่สุดใช้สเปซให้คุ้มค่าที่สุดบนเครื่องบิน บนเครื่องบินอย่างเงี้ยเรามีตู้แบบนี้กี่ตู้ครับ เป็นหลายสิบ ลำนึ่ง ครับหลายสิบ หลายสิบ ใช่หลายสิบตู้ก็ขึ้นกับคอนฟิกของเครื่องบินด้วยงั้นบางทีคนละเครื่องบินกันก็ประเภทก็จะไม่เหมือนกันด้วย เพราะว่ามันก็จะเข้าเครื่องบินไม่ได้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเร็วมากนะตั้งแต่ของรับจากหน้ามือเรา ใช่ ขึ้นรถจากของ FedEx มาส่งถึงที่นี่ไหลมานี่เตรียมจะบินแล้วนะ ใช่ เร็วมากเราคิดดูถ้าเราส่ง5โมงเนี่ยของก็จะบินแล้วนะ งั้นที่น้องๆก็ทำนี่ก็คือผ่านการอบรมผ่านการทำหลายๆอย่าง จริงๆ เราจะคุยกันตลอดครับว่าจริงๆ เราไม่ได้ขายโปรดักต์เนะเพราะเราไม่มีโปรดักต์เราก็จะพูดขายเซอร์วิสแต่อีกแง่หนึ่งก็คือทุกชิ้นเนี่ยคือโปรดักต์เราเหมือนกันครับไม่ว่าจะเทคโนโลยีจะ AI อะไรจะเข้ามาสุดท้ายแล้ว คนที่ขับเคลื่อนจริงๆ ก็คือทีมงานพนักงานทั้งหมด ที่เป็นคนกำหนดการขนส่งทั้งหมด ตรงนี้มันเหมือนเมื่อกี้ผมพี่เขาว่าสแกนอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่ก็มีสแกนเยอะครับเพราะว่าตั้งแต่ตอนที่ลงมาเลยก็จะมีสแกนบอกว่ามาถึงที่นี่แล้วนะเวลาลูกค้าเข้าไปดูก็จะได้รู้ว่ามันมาถึงสนามบินแล้ว และจริงๆสแกนนี้ก็ป้องกันด้วย ถ้าเกิดว่าเขาโหลดเข้าผิดตู้เวลาสแกนมันจะเตือนคนละเสียง ว่าคุณโหลดผิดตู้นะเพราะว่าสินค้าชนิดนี้โค้ดตัวนี้ไม่ควรจะขึ้นตู้นี้มันก็มีการขั้นตอนการเช็คทั้งหมด เข้าใจละโอเค เพื่อป้องกันไม่ให้มันไปผิดที่ พอเราโหลดเสร็จนี้หมดแล้วยังไงต่อครับพี่ เขาก็จะปิดตู้ครับแล้วเขาก็จะพาไปข้างหลังไปที่ช่างน้ำหนัก เราช่างทำไมครับพี่ ช่างน้ำหนักเพราะว่าจะได้รู้ว่าเครื่องบินเราเป็นโหลดอะไรยังไงเท่าไหร่แล้วแต่ละตู้ควรจะอยู่ตรงไหนของเครื่องบิน ที่บาลานซ์น้ำหนัก โอเค กัน เขาเรียกว่า weight and balance ว่ามันควรจะอยู่ตรงไหนเพราะไม่งั้นหน้าหลังซ้ายขวามันก็จะกินน้ำมันอะไรเงี้ยไม่คุ้มค่า มันเคยมีเคสที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนรับตู้นี้มาไปที่นี่รับจนแบบเฮ้ยตู้เต็มแล้วแต่ของยังเหลืออยู่ไหมฮะ มีจริงๆแล้วมันมีกลไกหมดนะครับคือ FedEx เนี่ยโครงสร้างมันคือความรู้การพื้นฐานการใช้ engineering ต่างๆ มาวางแผนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันคือ flexibility ด้วยฉะนั้นเขาก็จะมีว่าตู้หลักๆเนี่ยโหลดยังไงบ้างแต่ตู้สุดท้ายเขาก็จะมีเรียกว่า mix ก็คืออะไรก็ได้โยนลงไปให้หมดเข้าตู้นี้ได้หมดพอไปถึงที่ฮับจีนเขาก็จะรู้ว่าตู้นี้ตู้ mix เดี๋ยวเขาออกมาคัดแยกให้ใหม่ โอเค มันก็จะมีกลไกที่ไปทั้งหมดเราชอบล้อเล่นกันครับว่าเราไม่ได้ทำอะไรเยอะเราแค่ย้ายจากวัสดุจาก A ไป B แต่จริงๆแล้วคือ โปรเซสในนั้น ผมดูพี่คนนี้เพลินมากเลยอ่ะเพราะเขาเรียงตู้ที่สูงกว่าตัวเขาอ่ะ ใช่ ดูดิเขา เนี่ยช่องเล็กๆแกเสียบ เออ แล้ว แกเสียบแกรู้ทางหมดเลยดูดิ คอสเขาเรียก T stacking ก็คือตรงมุมมันควรจะเป็นตัว T เพื่อให้มันเหลื่อมและขัดกันเองถ้าเกิดทุกกล่องมันเรียงตรงกันหมดมันล้มทีมันไปกันหมดใช่ไหมครับแต่ถ้าเกิดมันขัดกันมันจะไม่ล้ม แน่น ใช่มันก็จะยึดด้วยตัวมันเองนั่นก็คือต้องผ่านการคิดว่าก้อนนี้ควรจะไว้ตรงไหน อันนี้ก็ตู้ที่ขึ้นเครื่องอีกแบบหนึ่งครับอันนี้เป็นตู้ที่เป็นตู้เย็นมีแบตเตอรี่ในตัวขนสินค้าที่ต้องการควบคุมอุณหภูมิต่างๆครับในโกดังเราก็เสียบปลั๊กไว้พอขึ้นเครื่องเราก็สินค้าภายในก็คุมอุณหภูมิ อะไรบ้างที่ต้องแช่เย็นไปครับ ในแง่ของ business ก็เยอะครับมีตัวอย่างพวกตัวอย่างเลือด โอ้ บางทีในเมืองไทยเราอาจจะส่งแลบแล้วเราพิสูจน์กันเองไม่ได้ในเมืองไทยต้องส่งออกไปเมืองนอกตรวจก็มี จากเมื่อกี้ที่เราโหลดเข้าไปในตู้ก็จะมาถึงตรงนี้ถูกไหมฮะ ใช่ครับ ไอ้ตัวนี้มันเรียกว่าอะไรครับลิฟต์เหรอ นี่ถ้าเกิดภาษาก็คือเรียกเมนเด็กโหลดเดอร์ก็มีหน้าที่เนี่ยครับยกขึ้นไปข้างบน แล้วก็เข้าไปในเครื่องแล้ว ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะเป็นเหมือนในหนังอะเข้าทางด้านก้น แล้วแบบมีการเปิดออกมา แล้วก็โหลดแต่ไม่ใช่ อันนั้นเครื่องบินลบไว้โดดร่ม ใช่ โดดอะไร ใช่ แต่อันนี้เป็นแบบพาณิชย์ ใช่
อันนี้ก็คือที่ดัดแปลงมาเป็นเฟรเตอร์ครับก็คือสำหรับขนสินค้าโดยเฉพาะ พี่อย่าบอกนะว่ารถนี่มันคือสไลด์ของขึ้นไปได้เลย ใช่ครับก็สไลด์ไปที่เมนเด็กโหลดเดอร์อีกทีหนึ่ง โอ้เท่ FedEx นี่คือมีทั่วโลกเลยใช่ไหมฮะ ใช่ครับมีตอนนี้ให้บริการอยู่กว่า 220 ประเทศแล้วทั่วโลก ต้องเรียกว่าเป็นเครือข่ายใช่ไหมครับ ใช่ ที่จาก 200 ประเทศเหล่านี้ส่งมาไทยก็จะสะดวกหน่อย ใช่ครับก็เหมือนเดิมครับย้ายจาก A ไป B ง่ายๆ ไม่ซับซ้อน มีเครื่องบินกี่ลำนะครับ ตอนนี้เกือบ700แล้วทั่วโลกนะครับ อ๋อทั่วโลกครับ เกือบๆ คือพอดี 700 เห็นว่า FedEx มันคือจะต้องส่งตลอดเวลา 24 ชั่วโมง ใช่ ทีเนี้ยถ้าเกิดมีลำหนึ่งต้อง maintenance เขามีการวนมีการสลับกันเรื่อยๆดังนั้นแก่นจริงๆแหละเราบินด้วยเครื่องบินเราเองเพราะเราคอนโทรลได้ทั้งหมด แล้วเราก็สามารถจะปรับได้อะไรได้ ทุกตารางหรือช่วงซีซั่นที่มันเปลี่ยน เราอยากจะปรับเพราะว่าวอลลุ่มตรงไหนมันสูงมันต่ำก็มีแผนก engineering ดูว่าไฟล์ควรจะบินยังไงอีกต่างหาก อย่างเช่นช่วง 11 11 12 12 นี่ก็ต้องเตรียมเครื่องบินเยอะเป็นพิเศษอย่างนี้ป่ะฮะ ยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ช่วงปลายปีนี้จริงๆพีคนะเพราะว่าถือว่าเทศกาลใกล้เคียงกับฝรั่งใช่ไหมครับมีคริสต์มาสมีปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยอีคอมเมิร์ซต่างๆก็ขายดีนี่วัน2วันก่อนน้องๆพนักงานก็โหลดอยู่ประมาณเกิน24 ชั่วโมงครับกว่าจะเสร็จแล้วก็มาขึ้นเครื่องที่บางทีเราก็เช่าเหมาลำมาพิเศษเลยคือลำนั้นมาเพื่อโปรเจกต์นั้นๆไม่ได้แบบบินที่เราเห็นทุกวันอย่างนี้มาเพื่อพิเศษวันนั้นวันเดียวแล้วก็เอาของโกยขึ้นลำทั้งลำไปเลยก็มีเป็นเคสไป แล้วแบบเนี้ยสภาพเศรษฐกิจมันสะท้อนกับการส่งไหมครับว่าของมันจะเยอะจะน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ก็มีครับจริงๆแล้วคือมันเราเป็นตัววัดอย่างหนึ่งเนาะถ้าเกิดเราเห็นวอลลุ่มขึ้นลงก็แปลว่าธุรกิจไปยังไงบ้างเพราะอย่างที่ผมบอกทุกอย่างมันเห็นโลจิสติกหมดเลยมันคือด้านหลังของทุกๆอย่างทุกๆที่มีการขนส่งหมดก็สะท้อนแต่ว่าประเทศไทยก็ยังโตดีอยู่ครับก็ยังมีโอกาสที่ดีๆอยู่อีกหลายอย่าง ถามอย่างหนึ่งครับในเมื่อเราเห็นกระบวนการทำงานแล้วว่าเป็นการทำงานที่มีคุณภาพ และเป็นแบรนด์ที่มาจากต่างประเทศค่าขนส่งนะครับแพงไหมครับ เดี๋ยวนี้ปรับลงมาคุยกันได้ครับใกล้เคียงกันเยอะขึ้นมากครับเพราะว่าเราก็มีทั้งการพัฒนาเรื่องการทำงานของเราเองด้วยทำให้ค่าใช้จ่ายต่างๆมันลดลงไปเยอะเลยนะครับแล้วก็มีเรทราคาอะไรใหม่ๆงั้นจริงๆถ้าเกิดลูกค้าสนใจเข้ามาคุยได้ มีรายละเอียดต่างๆ เข้ามาว่าเราจะส่งไปที่ไหนเมืองไหนสินค้าเป็นอะไรอยากจะได้อะไรยังไงบ้างเนี่ยเราสามารถเสนอราคาให้ได้เลยเดี๋ยวนี้จับต้องได้เยอะขึ้นมาก เอ๊ะเดี๋ยวนะครับเจ้าลิฟต์ตัวนี้มันสามารถขับได้เป็นรถได้อย่างนี้ป่ะครับ ใช่ พี่ ครับ เพราะผมเห็นล้อแล้วแบบ ก็ เอ๊ะ คนเดิมเนี่ยครับเดี๋ยวเวลาพอมันลงไอ้ท่อนบนมันก็จะลงมาอยู่ระนาบปกติ มันก็จะเตี้ยๆครับมันไม่ได้ขับเป็นเหมือนทาวเวอร์ไปตลอดเวลา แจ๋วเลยอ่ะนี่ไงพี่บีเขาขับอยู่ข้างบน ขอถามได้ไหมครับว่าอะไรคือแบบว่าสถานการณ์ที่มันเป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ทางเนี้ยไม่ค่อยอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่าก็มีการซ้อมกันมาบ้างแล้วว่าเราต้องมีแผน B แผน C แผน D อะไรอย่างเงี้ยครับ เยอะเลยจริงๆแล้วคือไม่ใช่แค่เรื่องไฟล์ทุกโปรเซสเราจะมีแผน 2 แผน 3 เสมอครับรายละเอียดมันค่อนข้างสำคัญอย่างที่ผมบอกเราขนบางทีลูกค้าบอกอยากได้พรุ่งนี้ไม่ใช่เพราะอยากได้เร็วเฉยจริงๆมันสำคัญจริงๆ medical device ต่างๆจำเป็นต้องไปส่งไปให้ลูกค้าพรุ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆอย่างเช่นแม้กระทั่งน้ำท่วมหาดใหญ่เพราะเรามีรถลงไปข้างล่างเราก็ activate เหมือนกันว่าจะทำยังไงดีต้องทำอะไรยังไงหรือเปล่าเวิร์กกับสิงคโปร์ยังไงมาเลยังไงเอาขึ้นเครื่องมาได้ไหมเพราะว่าของมันบางทีจำเป็นต้องมาอยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะมีทีมแล้วก็มีกลไกในการจัดการตลอดจริงๆสีมันคือลิงก์กับปรัชญาด้วยครับเราเรียกว่า purple promise พันธสัญญาสีม่วงก็คือว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด เพราะตะกี้ผมลองคิดดูว่าสมมุติเกิดพายุแล้วออกไม่ได้เลย1วันทำยังไงอะครับ มันก็มีบ้างครับถ้าเกิดสุดวิสัยจริงๆมันก็อาจจะมีบ้าง เราก็อาจจะต้องมา recover วัน2วันหลังถ้าเกิดมันบินไม่ได้เลยจริงๆอะไรเงี้ยเราอาจจะเข้าใจว่าเป็นบริษัทขนส่ง แต่ว่าอีกแง่นึงเนี่ยเราเป็นสายการบินแล้วเราก็จะปฏิบัติการต่างๆเนี่ยเหมือนสายการบินเลย เคยมีเคสแบบส่งเสือไปแล้วเสือหลุดจากกรงไหมฮะ ยังไม่เคยนะยังไม่เคยหวังว่า ไล จะ ออ ไม่ ฟ เค พาย ยไลออฟพายไลออฟพาย อันนี้จะเป็นอีกฝั่งของเครื่องนะครับที่ตอนนี้ยังไม่มีการโหลดใช่ไหมครับพี่เราเลยเข้ามาใกล้หน่อยได้ ใช่ ซึ่งอันนี้น่าจะเป็นโลเด็ก ใช่ครับก็ไอเดียเดียวกันแต่ว่ามันก็จะเตี้ยกว่าหน่อยมันก็ต้องออกแบบด้วยตอนที่เราเห็นว่าเขาวางของจัดของอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้แค่อยากใส่อะไรอยากวางตรงไหนอะไรก็วางเขาก็ต้องคิดว่าไหนจะไปโพสิชันไหนมันสูงมันต่ำของต่ำก็ต้องควรจะอยู่ข้างล่างอะไรเงี้ยครับ อีกอันหนึ่งที่ผมสนใจอยู่คือการเติมน้ำมัน นี่คือ 91 โซฮอโซฮอด้วยโซฮอ พี่เป็นเดมดีอ่ะพูดอะไรมันก็มีน้ำหนักอ่ะ มันคือน้ำมันเครื่องบินใช่ไหมไม่ใช่น้ำมันเครื่องบินเฉพาะ จริง ๆ แล้วการเติมน้ำมันเครื่องบินนะครับมันเติมตรงปีกเหรอครับ ใช่ถังน้ำมันเครื่องบินอยู่ที่ปีกอยู่แล้วครับ ผมเข้าใจมาตลอดว่ามันน่าจะ อยู่ใต้ท้อง แถวท้องไม่ใช่ ไม่ใช่เพราะใต้ท้องไว้ทำพวกนี้ครับขนของทั้งหมดเครื่องบินปกติก็คือถังน้ำมันอยู่ปีกอยู่แล้ว ถามหน่อยครับว่าเครื่องบินเนี่ยไอ้ที่เติมน้ำมันในปีกเนี่ยมันเติมปีกซ้ายปีกขวาไหมฮะ ใช่ครับ ข้างในปีกเนี่ยเป็นที่เก็บน้ำมันทั้งสองฝั่งเลยครับ อ๋อแยกกันไม่ใช่ว่าเติมรูเดียวแล้วมันไหลหากันไม่ใช่ใช่ไหมครับ โนเติมรูเดียวถูกแล้วครับ แล้วมันจะวิ่งผ่านเซนเตอร์แทงข้ามไปฝั่งนู้น แสดงว่าตัว
ตรงกลางก็ผ่านน้ำมันได้ตรงกลาง ผ่านน้ำมันได้ครับ ผ่านน้ำมันได้ อ่ะอันนี้เกิดมาเพิ่งรู้จริง ตั้งแต่ดูคอนแอร์มาผมก็ไม่ทราบหรอกครับ ตั้งแต่เด็ก อันนี้พี่บูเขาตำแหน่งอะไรนะครับผู้ดูแลเครื่องบินด้วยหรือเปล่านะฮะ พี่บูนี่คือแรมแมเนเจอร์เลยดูทั้งหมดที่เกี่ยวกับเครื่องบินทั้งหมด ๆแล้วน้ำมันที่ใช้เติมล่ะครับ เราใช้น้ำมันอะไรครับพี่ ก็นี่แหละครับเจ็ตฟิลปกติ long term ก็มีเรื่อง sustainability เข้ามาเกี่ยวข้องแต่มันก็ผ่านขั้นตอนต่าง ใช้เวลาเติมนานไหมครับพอทราบไหมครับ ๆ ถามพี่บู เติมน้ำมันกี่นาทีนะครับ ก็น่าจะอยู่ประมาณ30 ถึง 45 นาทีไม่เกินนี้ครับ 30-40 นาที ขอบคุณมากครับ นะครับ ซึ่งก็น่าจะอยู่ในแผนที่ระหว่างที่โหลดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เวลาเท่ากัน ไม่ใช่ว่าโหลดของเสร็จเดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน เรียบร้อย เวลาเราเติมน้ำมันเด็กปั๊มเราต้องปลุกเขาอยู่ตรงไหนฮะ ตรง ๆ มี นี้ มีสะสมแต้มด้วย มีบอกเบอร์โทรศัพท์ด้วย ใช่มี ถูกไหม บอกเบอ ฮะ ร์ อ่า แลกกาแฟได้ โอเค ก็น่าจะประมาณนี้ใช่ ค ไห ร ม บ ครับ ถ้วนนะครบถ้วน ใช่ แล้วแล้วจากนี้ไปก็เตรียมพร้อมจะบิน ซึ่งแต่งตัวนี้ก็จะเป็นไฟล์กี่โมงครับ 3 ทุ่ม เร็วนะ พอเริ่มต้นทุ่มกว่าเริ่มโหลด3 ทุ่มเสร็จละบินละ แล้วอย่างนี้มันมีไหมครับพี่ที่เหมือนแบบว่าของที่จะส่งต้องไปไฟล์เนี้ยเหมือนคนตกเครื่องอะพี่มีไหมครับ มีจริงๆแล้วมันก็มีโครงสร้างหลัก แต่ว่ามันไม่ได้แปลว่าเราไปลำอื่นไม่ได้เลย มันก็อาจจะพอมี flexibility ได้อยู่บ้าง แล้วก็ถ้าเกิดมีปัญหาอะไรเราก็มีช่างอยู่ข้างในอยู่ด้วยเมื่อกี้ที่เราเดินผ่านข้างในจะมีแผนกช่างอยู่ ก็ดูซ่อมเบื้องต้นได้ ก็ช่วงสุดท้ายยังไงฝากพัสดุนะฮะว่ามาฝากกันที่นี่ยังไงดี ได้ก็สามารถติดต่อได้ครับ เบื้องต้น ครับ เลยก็ 1782 ครับผม แล้วก็มีอะไรก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เผื่อจะต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติมต่างๆ แล้วก็ปกติเราไปรับให้ถึงบ้านอยู่แล้ว แต่อยากจะมาดรอปเองที่ไหนก็ได้ที่สาขาเราก็มารับยินดีรับเสมอ กี่สาขาครับ ตอนนี้ในกรุงเทพหลักๆ แล้วกันก็ประมาณ5สถานีหลัก 5 สถานีหลัก ใช่ แล้วถ้าไปรับหน้าบ้านมีขั้นต่ำมีอะไรอย่างงี้ไหมฮะ ไม่มีครับไปรับได้หมดเลย เอกสารซองเดียวก็ไปรับ ว้าว เอกสารซองเดียวก็ไปรับ แล้วก็อย่างที่บอกก็เคยบอกว่าซัพพลายก็ไม่ต้องมีก็โทรแจ้งว่าติดซัพพลายมาให้ด้วยนะ ปกติน้องคูเรียเขาก็จะมีให้อยู่แล้ว สะพายหมายถึงกล่อง ตัวพวกพัสดุต่าง อ่า ๆว่ามีหลากหลายชนิด กล่อ เรา งไฟ ก็ให้ ใหญ่แค่ไหนก็คือ ใช่ โทรคุยก่อนว่า ใช่ ผมจะส่งเนี่ยกระดาษปึกประมาณฟุตคูณฟุต ใช่ เขาก็จะหากล่องมาให้ ใช่ โอ้ ดีจัง ก็ยินดีให้บริการ ขอบคุณพี่ด้วยฮะ เพราะว่ากว่าจะเข้ามาในนี้ทำเรื่อง จริง กว่าจะเข้ามาแต่ละ วุ่น โซน มันวุ่นมาก แล้วก็แบบดีใจที่ได้มาถ่ายมาก เพราะว่าเห็นการทำงานที่มันวุ่นวายสลับซับซ้อนมากๆ ขอบคุณพี่ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณ ขอบคุณครับ ทุกคนในเฟซเด็กด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนในเฟซด้วยเพราะว่าน่ารักมากเขียนการ์ด เดี๋ยวตอนจบให้ดูการ์ด มีการ์ด น่ารักมาก